Om Jnana-timirandasya Gyananjana-shalakaya Chaksurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Vanchakalpatarubhyascha Kripa-sindubhayeva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Archana, I want to share the screen. Okay, Maharaj. I will allow you. Okay, Guru Maharaj, you can do it now. Okay. All right, so we're going through the introduction of the Sri Isopanisad, and we heard how there were 4 defects. ตอนนี้เราก็ศึกษานะคะหนังสืออิโชปนิชัดนะคะแล้วคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ฟังเกี่ยวกับ4 ข้อบกพร่องของมนุษย์ของสิ่งมีชีวิตไปแล้ว And then we heard Srila Prabhupada say that we are not Hindu. Recording in progress. แล้วเราก็ได้ยินศิลปภาพูดว่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่ฮินดู He said we are Varnashrama. เราเนี่ยเป็นวานาชราม We follow the principles of Varna and Ashram. พวกเราเนี่ยปฏิบัติตามหลักของวานาและอาชราม So Prabhupada said these divisions are everywhere because they are created by God. แต่ศิลปภาก็บอกว่าลักษณะ4 วรรณะนี้เนี่ยสังคมมนุษย์เนี่ยอยู่ทุกคนทุกแห่งเพราะว่านี้เนี่ยเป็นหลักที่สร้างโดยพระผู้เป็นเจ้า The divisions of society are Brahman, Kshatri, Vaishya, Sudra. วรรณะที่ได้แบ่งไว้เนี่ยสำหรับชนชั้นมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์และก็สูตร So this is describing Varna. There are 4 different Varnas. One is the Brahman Varna, one is Kshatriya Varna, one is Vaishya Varna, and one is Sudra Varna. อันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นวรณะที่1ก็คือหรือว่าวรรณะนั่นเองนะคะก็คือวรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริยวรณะไวเชยแล้วก็วรณะสูตร Guru Maharaj, your screen share is not very clear, Guru Maharaj. Really? Yes. We can only see half of the slide. That's what happening to me, I think. You do have a second. Oh yeah, same Guru Maharaj for everyone. You can only see half of what? Half the book? Half of the screen. I don't know why. Let me see. Would you like to stop sharing and then share it again? Yes, sharing again, Guru Maharaj. Okay. Let me try again. Let's see.
Okay? Okay, good. This is okay. Alright? So, the Brahmana refers to the very intelligent class of men, those who know what is Brahman. บราหมณะเนี่ยบ่งหมายถึงบุคคลผู้มีปัญญาหรือว่าบุคคลที่รู้ว่าบรามานคืออะไร Right. Brahman means spirit, just like there are two kinds of energy. One is matter, material, and one is spiritual, or we call it Brahman. บรามานหมายความว่าอะไรบรามานเนี่ยหมายถึงผู้ที่รู้ถึงสิ่งที่เป็นทิพย์พลังที่เป็นทิพย์แล้วก็พลังงานที่เป็นวัตถุ So people who are the Brahmana, they know what is Brahman. บุคคลที่เป็นบราหมณะเนี่ยคือเป็นบุคคลผู้รู้ว่าอะไรคือบรามาน Then similarly, the Kshatriyas, the administrator group, are the next intelligent class of men. แล้วก็ต่อจากนั้นมาเนี่ยก็คือเป็นบุคคลประเภทที่สองหรือว่าที่เราเรียกกันว่าคเชตรียหรือว่าในวรรณกษัตริย์เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นผู้มีปัญญาล้น So the Brahmanas, they're the most intelligent, right? They study the scriptures, so they have a lot of knowledge usually. กลุ่มบราหมณะหรือว่าวรรณพราหมณ์เนี่ยเราจะถือว่าเขาเป็นชนชั้นที่มีปัญญามากที่สุดเพราะเขาเนี่ยได้ศึกษาความรู้จักพระเวทมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นบุคคลกลุ่มนี้จะถือว่าเป็นบุคคลที่มีปัญญามากที่สุด But the Kshatriya, they're the manager. They're the people who are in charge and they tell people what to do. แล้วแต่พวกคเชตรียเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าผู้จัดการบริหารจัดการก็คือพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มการจัดการ So Krishna's father Vasudev, he was a Kshatriya. บิดาของกฤษณะเนี่ยวาสุเดฟเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคเชตรีย So they're people like kings, big men, you know, they have a lot of responsibility and they manage, they look after the affairs. เพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงและยิ่งใหญ่มากแล้วก็จะคอยเป็นผู้จัดการดูแลสิ่งทุก Then the Vaishyas, the mercantile group. หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มไวชยะหรือว่าพ่อค้าวานิช So Nanda Maharaj, he was a Vaishya. นันดามาราชถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่ในวรรณะของไวชยะ Vaishyas mean they take care of the cows and they do farming and they do also business. ไวชยะเนี่ยหมายถึงผู้ที่นักธุรกิจแบบว่าดูแลวัวทำธุรกิจค้าขาย So Prabhupada writes, these natural classifications are found everywhere. ศิลปภาพก็ทรงเขียนบอกว่าส่วนแบ่งแยกแบบนี้ของในสังคมมนุษย์เนี่ยจะสามารถเจอได้ทุกคนทุกแห่ง This is the Vedic principle and we accept it. Vedic principles are accepted as axiomatic truth. For these truths cannot be for there cannot be any mistake. That is acceptance. For instance, in India, cow dung is accepted as pure, and yet cow dung is the stool of an animal. In one place, you'll find the Vedic injunction that if you touch stool, you have to take a bath immediately. But in another place, it is said that the stool of a cow is pure. If you smear cow dung in an impure place, that place becomes pure. Okay? โอเคตรงนี้บอกว่า
การแบ่งกลุ่มตามธรรมชาติเช่นนี้พบได้ทุกหนทุกแห่งนี่คือหลักธรรมพระเวทและเราก็ยอมรับหลักธรรมพระเวทเป็นสิ่งที่ยอมรับในฐานะเป็นความจริงที่เห็นได้ง่ายเพราะจะไม่มีข้อผิดพลาดเช่นนี้จึงเป็นที่ยอมรับตัวอย่างเช่นในประเทศอินเดียมูลของวัวยอมรับกันว่าบริสุทธิ์และมูลของวัวก็คืออุจจาระสัตว์ในที่หนึ่งเราจะพบคำสอนพระเวทว่าหากโดนอุจจาระเราจะต้องอาบน้ำทันทีแต่ในอีกที่หนึ่งกล่าวว่าอุจจาระของวัวบริสุทธิ์หากคุณละเลงมูลวัวในสถานที่ที่ไม่บริสุทธิ์แล้วตรงนี้จะกลายเป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์ด้วยประสาทสัมผัสธรรมดาเราอาจเถียงว่าเช่นนี้มันขัดกันอันที่จริงมันขัดจากมุมมองของคนธรรมดาแต่ว่าไม่ผิดเพราะมันเป็นความจริงที่กัลกัตตาแต่มันเป็นความจริง Alright, okay. So Prabhupada is explaining to us about this Vedic principle. What is a Vedic principle? เสด็จพระพันทรงอธิบายสอนเราอยู่ว่าหลักปรัชญาของพระเวทเนี่ยมันคืออะไร He said Vedic principles are accepted as axiomatic truth, means there cannot be any mistake. หลักธรรมพระเวทเนี่ยเป็นที่ยอมรับในฐานะที่เป็นความจริงที่เห็นได้โดยง่ายนั่นก็คือหมายความว่ามันไม่มีข้อผิดพลาด So then Prabhupada gives an example of a Vedic principle. และเสด็จพระพันก็ทรงให้ตัวอย่างจากหลักธรรมพระเวทAnd Prabhupada talks about how cow dung is pure. แต่ท่านก็ให้ตัวอย่างของมูลวัวเนี่ยว่ามันบริสุทธิ์อย่างไร But at the same time we know that cow dung is the stool from the cow. So generally we think stool is not pure, that is very contaminated. แต่พอพูดถึงมูลวัวเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นขี้มันเป็นอุจจาระของสัตว์นะมันเป็นอุจจาระของสัตว์ซึ่งอุจจาระเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ We train the devotees that if you have to go to the toilet and pass stool, then you should take a bath. เราจะสอนเหล่าสาวกว่าถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่ถ่ายอุจจาระเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยควรที่จะอาบน้ำเพื่อทำความสะอาด But here we're learning that the cow dung is pure. แต่ตรงนี้เนี่ยเรากำลังได้เรียนรู้อยู่ว่ามูลวัวเนี่ยอุจจาระวัวเนี่ยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ And it said even if you take the cow dung and you put it and you smear it on an impure place, that place will become pure. แล้วก็ได้กล่าวไว้อีกด้วยว่าถ้านำเอามูลวัวนี้เนี่ยไปใช้ในที่เป็นที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ที่นั้นเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นได้ Just like in the villages in India, they will get the cow dung and they'll smear it all over the ground because it keeps the dust down and makes a nice layer over the dust. It stops the dust from flying around and it also stops all the mosquitoes. ที่ประเทศอินเดียเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตามบ้านเนี่ยเขาจะมีการละเลงมูลวัวอยู่เพราะว่าอะไรเพราะมันมีประโยชน์หลายอย่างเพราะมันจะช่วยไม่ให้ฝุ่นละอองเนี่ยเข้ามาในบ้านมันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยเกาะตัวลงไม่ลอยบนอากาศแล้วก็ป้องกันยุงไม่ให้เข้าบ้านหรือไม่ให้มากัดด้วย I know in Bangkok we always have so many mosquitoes there. ที่กรุงเทพเนี่ยเราจะมียุงเยอะมาก So if we were to put cow dung around everywhere and burn the cow dung, it would stop all the mosquitoes. They would go away. ถ้าเราเนี่ยสามารถนำเอามูลวัวมาละเลงทุกที่ได้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันยุงให้ออกไปได้ And if you have an infection on the skin, you can put cow dung on it and it will help to heal it. แล้วถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเกิดอาการแพ้หรือว่า
ผิวหนังมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถนำเอามูลวัวเนี่ยมาทาได้มันจะทำให้หาย One time there were two devotees and they both got stung by bees. ครั้งหนึ่งเนี่ยมีสาวกอยู่2 คนปรากฏว่าโดนผึ้งต่อยมา So one devotee who got stung, he said, I'm going to go to the doctor. And he got in the car and he drove all the way far away to go to the doctor, and the doctor gave him injection, but it took days for him to get over the infection of the sting bite. แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ไปหาหมอแล้วเนี่ยหมอก็ให้ยามาก็กินยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือใช้เวลานานมากกว่าจะอาการดีขึ้น But the other devotee, he just got cow dung and he put cow dung where he'd been bitten and he got healed very quickly. แต่กับสาวกอีกคนหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ไปหาหมอแต่ว่านำเอาอุจจาระของวัวเนี่ยมาใช้เป็นการรักษาแทนปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นหายเลย So cow dung is antiseptic. It's an antiseptic. It's like just like you get ointment, antiseptic ointments. Cow dung is natural antiseptic. เพราะฉะนั้นมูลวัวเนี่ยเหมือนกับเป็นยาแก้อักเสบชนิดหนึ่งด้วยซึ่งมันจะช่วยได้มากๆ Alright, so we'll read some more. So Prabhupada says, with our ordinary sense we can argue. This is contradictory. Actually, it is contradictory from the ordinary point of view, but it is not false. It is fact. In Calcutta, a very prominent scientist and doctor analyzed cow dung and found that it contains all antiseptic properties. บอกว่าอันที่จริงอันนี้เนี่ยอันที่จริงมันอันนั้นมันจะขัดกับมุมมองของคนธรรมดาทั่วไปที่กัลกัตตามีนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงมากได้วิเคราะห์มูลวัวแล้วพบว่ามีสารที่ฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งหมด So cow dung is purifying. เพราะฉะนั้นมูลวัวเนี่ยมันทำให้บริสุทธิ์ขึ้น When we have a new temple, and before moving into the new temple, what we should do is take cow dung and smear it all over the floors and everywhere on the walls as well, because it will purify everything. เวลาเราแบบว่าเปิดวัดใหม่หรือว่าย้ายวัดใหม่ทำวัดใหม่เนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือจะเอามูลวัวเนี่ยไปละเลงก่อนทั้งแบบทางเข้าหน้าประตูอะไรอย่างเงี้ยละเลงเพื่อPeople don't know the value of cow dung. They think, oh, this is dirty, but actually it's very pure. ผู้คนเนี่ยไม่รู้ถึงคุณค่าของมูลวัวว่าบุคคลก็จะคิดว่าโอ้อันนี้เนี่ยสกปรกอะไรอย่างนี้แต่ความจริงมันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บริสุทธิ์มาก But we should be careful. Some people may say, oh, if the stool of the cow is pure, the stool of the Brahmana must be more pure. แต่ว่าเราจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่ามูลวัวเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากขนาดนั้นเนี่ยงั้นอุจจาระของพราหมณ์เนี่ยก็ต้องมีความบริสุทธิ์มากแน่เลย Would you agree with that? The stool of the Brahmana is more pure than the stool of the cow. นี่เราจะเชื่อไหมคะแบบนี้อันนี้เราจะเชื่อไหมคะถ้ามีคนพูดแบบนี้มาคิดว่าเชื่อได้ไหมคะ What do you say, Shaya? พี่ชายาเชื่อไหมคะถามก่อนคุณเลย Hare Krishna, Guru Maharaj. Dandavat Pranam. I a little bit don't believe that because Brahmana is also human, and all human are living entity, and then I mean we can falling, something like that. I don't know it's good answer or not.
So cow is also living entity. Yes, but cow is, because Gomata is also like our mother. And in Vedic mention about Gomata, everything is from Gomata is so purified, Guru Maharaj. So, what about my own mother? Is my own mother still pure? Yes. Ah! I know my answer is so conflict, but I don't know how to explain. No, we cannot accept. That is speculation. โอเคอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการคาดคะเนไปเองนะครับ We have to understand what the Vedas say. The Vedas say the stool of the cow is pure. Doesn't say the stool of every mother is pure. It just says the stool of the cow is pure. ในพระเวทเนี่ยบอกว่าอุจจาระของวัวเนี่ยบริสุทธิ์แต่ไม่ได้หมายความว่าอุจจาระของมารดาทุกคนบริสุทธิ์ And if we try to say, oh, Brahmana is more pure, then that is speculation, not true. แล้วถ้าเกิดเราจะมาบอกว่าอุจจาระวัวบริสุทธิ์งั้นก็หมายความว่าอุจจาระของพราหมณ์ก็บริสุทธิ์ถ้าเราพูดเช่นนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเราเนี่ยคาดคะเนคิดไปเองละเพราะว่าพระเวทบอกแค่วัวเฉยๆ Okay, so we should not speculate about the Vedic knowledge. Take the Vedic knowledge as it is. เพราะฉะนั้นเราไม่ควรมีการคาดคะเนกับความรู้พระเวทเราควรที่จะเรียนรู้ความรู้พระเวทเนี่ยแบบดั้งเดิมแบบที่เขาได้เขียนไว้หรือว่าบอกไปจริงๆ Okay, so Prabhupada continues, in India, if one person tells another, you must do this, the other person may say, what do you mean? Is this a Vedic injunction that I have to follow you without any argument? Vedic injunctions cannot be interpreted, but ultimately, if you carefully study why these injunctions are there, you will find that they are all correct. ที่ประเทศอินเดียหากผู้ใดบอกใครคนหนึ่งว่าคุณต้องทำอย่างนี้คนนี้จะกล่าวว่าคุณหมายความว่าอย่างไรนี่เป็นคำสอนพระเวทหรือเปล่าที่ฉันจะต้องทำโดยที่ไม่มีการคัดค้านคำสอนพระเวทไม่มีการตีความแต่ในที่สุดหากเราศึกษาอย่างรอบคอบว่าทำไมคำสอนเหล่านี้ยังคงมีอยู่แล้วจะพบว่ามันถูกต้องทั้งหมด So, the stool of the cow, it doesn't matter what cow, every cow, the stool of the cows are pure. เมื่อพระเวทได้บอกไว้แล้วว่าอุจจาระของวัวเนี่ยบริสุทธิ์นั่นก็หมายความว่าอุจจาระของวัวบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้วัวตัวไหนหรือวัวที่ไหนก็คือเหมือนกัน So you can study, you can do your research, you will see everything said in the Vedas is true. อันนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่มีความเชื่อเนี่ยเราก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมหรือไปค้นหาวิจัยเพิ่มเติมได้จะรู้ว่าสุดท้ายก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่พระเวทบอกมาเนี่ยมันถูกต้องที่สุดแล้ว So Prabhupada writes, the Vedas are not compilations of human knowledge. Vedic knowledge comes from the spiritual world, from Lord Krishna. Another name for the Vedas is Shruti. Shruti refers to that knowledge which is acquired by hearing. It is not experimental knowledge. Shruti is considered to be like a mother. We take so much knowledge from our mother. For example, if you want to know who your father is, who can explain you? Who can answer you? Your mother. If the mother says, here is your father,
You have to accept it. It is not possible to experiment to find out whether he is your father. Okay? yes เจ้าพระบานกล่าวว่าพระเวทไม่ใช่การสะสมของความรู้มนุษย์ความรู้พระเวทมาจากโลกทิพย์มาจากองค์กฤษณาอีกชื่อหนึ่งของพระเวทคือสรุติหมายถึงความรู้ที่ได้มาจากการสดับฟังไม่ใช่ความรู้จากการทดลองสรุติพิจารณาว่าเหมือนกับมารดาเราได้รับความรู้มากมายจากมารดาของเราตัวอย่างเช่นหากเราต้องการรู้ว่าใครคือบิดาผู้ใดจะสามารถตอบเราได้ต้องเป็นมารดาหากคุณแม่พูดว่าคนนี้คือพ่อของเธอเราต้องยอมรับเป็นไปไม่ได้ที่จะมาทดลองเพื่อค้นหาว่าคนนี้ใช่พ่อหรือไม่ So Prabhupada is explaining Vedic knowledge comes from the spiritual world. เจ้าพระบานทรงอธิบายบอกว่าความรู้พระเวทเนี่ยมาจากโลกทิพย์ It comes from the perfect person, from Lord Krishna. มาจากบุคคลที่สมบูรณ์นั่นก็คือพระองค์เจ้าคริชนา That's why it's perfect. There's no mistake because it comes from Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วความรู้ตรงนี้เนี่ยจึงมีความสมบูรณ์และบริบูรณ์อยู่ในตัวเพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงสมบูรณ์และบริบูรณ์ If you get knowledge from me, it will not be perfect. There will be faults. You'll find mistakes. กุลมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยได้ความรู้จากข้าไปเนี่ยความรู้นั้นเนี่ยจะไม่ถือว่าสมบูรณ์หรือว่าบริบูรณ์เพราะว่าตัวฉันเองเนี่ยก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แล้วก็บริบูรณ์ไม่ถือว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ We have to hear from Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องฟังจากคริชนา Then Lord Krishna says, another name for the Vedas is Shruti. แล้วคริชนาก็บอกว่าอีกชื่อหนึ่งสำหรับพระเวทเนี่ยจะมีชื่อว่าชูติ And Shruti is like the mother. ชูติเนี่ยเปรียบเสมือนกับมารดา Why? Because if you want to know who is your father, you ask your mother. She can tell you who's your father. เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากรู้ว่าบิดาเราคือใครเนี่ยคนที่เราควรที่จะถามคำถามนี้มากที่สุดก็คือมารดาของเรา If you try yourself to find out your father, you go to every man and you ask him, "Are you my father? Are you my father? Are you my father?" You will spend a long time. You may never find your father. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปหาเองไม่ถามแม่อยากหาเองเราก็ต้องไปนั่งถามผู้ชายทุกคนว่าเธอเป็นพ่อของฉันหรือเปล่าคุณใช่พ่อของฉันหรือเปล่าอย่างนี้ต้องไปนั่งถามทุกคน So we say this Vedas is like a mother because she can immediately tell us who is the father. เพราะฉะนั้นแล้วเราจะบอกว่าพระเวทเนี่ยเปรียบเสมือนกับมารดาเพราะว่ามารดาจะสามารถบอกเราได้ว่าใครคือบิดาของเรา So just like you get a lot of knowledge from your mother, you learned a lot from your mother. เหมือนกันกับการที่เราเนี่ยจะได้รับความรู้จากมารดาเป็นอย่างมากเราได้เรียนรู้จากแม่เยอะ When you were a little child, it was your mother who brought you up, took care of you, taught you everything. ตอนเราเด็กเนี่ยคนที่เลี้ยงเราเนี่ยก็คือจะเป็นคุณแม่แล้วคุณแม่ก็จะสอนเราทุกอย่างในช่วงการเจริญเติบโตของเรา So that is like Shruti. Shruti is a type of books, a part of the Vedas, is called Shruti. อันนั้นเนี่ยเราถึงเรียกตรงนี้ว่าเป็นชูติเป็นส่วนหนึ่ง And the word Shruti actually means hearing. คำว่าชูติเนี่ยมีความหมายก็คือแปลว่าการฟัง To get knowledge, you have to hear carefully. ในการที่จะได้รับความรู้เนี่ยคุณจะต้องฟัง Okay. So if
You want to know, similarly, if you want to know something beyond your experience, beyond your experimental knowledge, beyond the activities of the senses, then you have to accept the Vedas. There is no question of experimenting. It has already been experimented. It is already settled. The version of the mother, for instance, has to be accepted as truth. There is no other way. ลักษณะเดียวกันหากต้องการรู้บางสิ่งบางอย่างเหนือประสบการณ์ของเราเหนือความรู้แห่งการทดลองเหนือกิจกรรมของประสาทสัมผัสเช่นนี้เราต้องยอมรับพระเวทโดยไม่ต้องคำนึงถึงการทดลองเพราะได้ทดลองเรียบร้อยแล้วได้สรุปเรียบร้อยแล้วเหมือนกับคำบอกเล่าของคุณแม่ที่ต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริงโดยไม่มีวิธีอื่น Just like if your mother says, this man is your father, you cannot tell your mother, no, it's not my father, I don't believe it, I don't believe you're wrong. You have to accept what your mother says. เหมือนกันกับเวลาที่คุณแม่บอกว่าบุคคลนี้เนี่ยเป็นคุณพ่อของเธอนะเราก็บอกว่าโอ้ไม่เชื่อดีกว่าคุณแม่ผมไม่อยากจะเชื่อคุณแม่เลยแม่ไม่ได้พูดความจริงเราจะบอกแบบนี้ไม่ได้ The same way we have to accept what the Vedas say. We cannot say no, Vedas wrong. Vedas no. We have to accept everything the Vedas say. เราไม่สามารถปฏิเสธคำบอกเล่าของคุณแม่ได้เพราะแม่เนี่ยย่อมจะพูดความจริงอยู่แล้วเหมือนกันกับพระเวทอะไรก็แล้วแต่ที่ในพระเวทบอกมาเนี่ยมันย่อมเป็นความจริงอยู่แล้วซึ่งเราเนี่ยควรที่จะยอมรับมันแค่นั้นเอง So the Vedas are considered to be the mother, and Brahma is called the grandfather, the forefather, because he was the first to be instructed in the Vedic knowledge. การพระเวทเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับเป็นมารดาแล้วก็พระพรหมเนี่ยทรงเปรียบเสมือนกับเป็นบัมพบุรุษหรือเป็นเสด็จปู่ของเราเพราะว่าท่านเนี่ยทรงเป็นบุคคลแรกที่ได้รับความรู้พระเวทนี้ In the beginning, the first living creature was Brahma. He received this Vedic knowledge and imparted it to Narada and other disciples and sons, and they also distributed it to their disciples. ในตอนเริ่มแรกของสิ่งมีชีวิตเนี่ยพระพงศ์ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแรกแล้วก็จากนั้นเนี่ยแล้วก็ท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่ได้รับความรู้พระเวทบุคคลแรกเหมือนกันแล้วท่านก็ได้ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับนารดะแล้วก็สาวกบุตรคนอื่นๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยความรู้ก็ได้แจกจ่ายไปในลักษณะนั้น In this way, the Vedic knowledge comes down by disciplic succession. แล้วเช่นนี้เนี่ยความรู้พระเวทเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดกันลงมาเป็นระบบปรัมปรา So Brahma was the first person to take birth in the material world. พระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่ได้ถือกำเนิดขึ้นในโลกวัตถุ He was born from the lotus flower. ท่านทรงประสูติจากดอกบัว And that lotus flower came from the navel of Vishnu. แล้วดอกบัวนี้เนี่ยก็มาจากสะดือของพระนารายณ์ So Brahma got the Vedic knowledge put into his heart from Vishnu. และพระพรหมเนี่ยก็ได้รู้ความรู้จากพระเวทโดยพระวิษณุเนี่ยส่งความรู้นี้ไปให้ผ่านทางจิตใจ Then Brahma, he began to produce people from him. He produced different sons, like Narada was one of his sons, and he gave Narada the same knowledge, the Vedic knowledge. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระพรหมก็เริ่มที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตอื่นๆขึ้นมาอีกเป็นลูกศิษย์เป็นหลานของท่านเนี่ยแล้วก็หนึ่งในสิ่งมีชีวิตนั้นก็คือพระนารัตมุนีนั่นเองนารัตมุนีแล้วท่านก็ให้ความรู้นี้เนี่ยกับนารัตมุนีต่อความรู้พระเวทนี้ You have to understand, Brahma didn't need a wife to have children.
เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าพระพรหมเนี่ยไม่ต้องการภรรยาในการที่จะมีลูก He could have sons. He produced sons simply from his own mind. ท่านเนี่ยสามารถมีบุตรได้ด้วยจากจิตใจของท่านเองผลิตออกมา And then Narada was one of his sons, and Narada had disciples, and he gave the knowledge to his disciples. นารดาเนี่ยเป็นบุตรของพระพรหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนารดาก็มีลูกศิษย์แล้วนารดาเนี่ยก็ให้ความรู้นี้กับลูกศิษย์ของท่าน So that is the disciplic succession. อันนี้เนี่ยเป็นสายปรัมปราก็สอนกันมาสืบทอดกัน Prabhupada writes, he said, it is also confirmed in the Bhagavad Gita that Vedic knowledge is understood in this way. If you make experimental endeavor, you come to the same conclusion. But just to save time, you should accept. เซบวันเขียนต่อบอกว่าได้ยืนยันไว้ในพระกัตถิตาเช่นกันว่าความรู้พระเวทจะเข้าใจได้ด้วยวิธีนี้หากเราพยายามทดลองก็จะได้ผลสรุปเหมือนกันแต่เป็นการประหยัดเวลาจึงควรยอมรับ If you want to know who your father is and if you accept your mother as the authority, then whatever she says can be accepted without argument. หากต้องการรู้ว่าใครคือบิดาและหากยอมรับว่ามารดาเป็นผู้ที่เชื่อถือได้เช่นนี้คุณแม่พูดอย่างไรก็ต้องยอมรับโดยไม่โต้แย้ง There are three kinds of evidence: pratyaksha, anumana, and shabda. มีหลักฐานอยู่3ประเภทคือประยัชชะอนุมานะและก็สับดะ Pratyaksha means direct evidence. ประยัชชะหมายถึงโดยตรง Direct evidence is not very good because our senses are not perfect. หลักฐานโดยตรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะว่าประสาทสัมผัสของเราไม่สมบูรณ์ We are seeing the sun daily, and it appears to us just like a small disk, but it is actually far, far larger than many planets. เราเห็นดวงอาทิตย์เป็นประจำทุกวันมันดูเหมือนเป็นวงกลมเล็กๆแต่อันที่จริงดวงอาทิตย์ยิ่งใหญ่กว่าดวงดาวต่างๆมากมายนะ So of what value is this seeing? Therefore we have to read books, then we can understand about the sun. So direct experience is not perfect. การเห็นของเราเช่นนี้จะมีคุณค่าอะไรฉะนั้นเราต้องอ่านหนังสือจึงสามารถเข้าใจเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ประสบการณ์โดยตรงไม่สมบูรณ์ We heard in the last class, our senses are imperfect. เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราได้บรรยายไปแล้วว่าข้อบกพร่องของสิ่งมีชีวิตเนี่ยหนึ่งในข้อนั้นก็คือประสาทสัมผัสไม่สมบูรณ์ We make mistakes. แล้วเราก็ทำผิดมักจะทำผิดอยู่เสมอ Sometimes we're in illusion. บางครั้งเราก็จะอยู่ในความหลง Sometimes we cheat. และบางครั้งเราก็จะมีแนวโน้มชอบโกง So all of these things happen because our senses are not perfect. สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าประสาทสัมผัสของเราไม่สมบูรณ์ So they're saying direct evidence is not perfect. สรุปก็คือประสบการณ์โดยตรงมันไม่สมบูรณ์ We cannot just go by what we see. เราไม่สามารถเชื่อทุกอย่างที่เราเห็นได้ We may see something, we see, oh, this person looks very nice. And they may look very nice, but actually when we know them, we'll see they're not very nice. They may be very nasty.
บางคนเนี่ยอาจจะดูแล้วโอ้คนนี้เนี่ยดูดีมากดูน่าจะดีมากแต่ว่าเวลารู้จักเขาจริงๆเนี่ยโอ้ปรากฏว่าเป็นคนที่ไม่ได้ดีเลย But the other is true, that somebody may not look very nice, but they may be very nice. และในลักษณะเดียวกันอีกกับคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูดีอะไรมากในตอนแรกแต่เวลาเรารู้จักเขาจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นคนดีมากๆ So we cannot just go by what we see with our eyes. แต่เราไม่สามารถตัดสินได้จากแค่การที่เราเห็นด้วยดวงตาของเรา And we cannot just depend on what we hear. และเราก็ไม่สามารถเชื่อกับสิ่งที่เราเนี่ยได้ยินมาอย่างเดียวได้ Our senses perceive things. We understand things in different ways. เนื่องจากประสาทสัมผัสที่ไม่สมบูรณ์ของเราทำให้เราเนี่ยได้รับข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็เกิดแบบไม่ได้สมบูรณ์ So we don't get knowledge by just using our senses. เราจะไม่ได้รับความรู้แค่จากการใช้ประสาทสัมผัส So then Prabhupada explains, then there is anumana, meaning inductive knowledge. It may be like this, hypothesis. For instance, Darwin's theory says it may be like this, it may be like that, but that is not science. That is a suggestion, and it is also not perfect. จากนั้นเราก็มีความรู้ด้วยจากการพิสูจน์ใช้เหตุผลมันอาจจะเป็นอย่างนี้ซึ่งเป็นทฤษฎีอย่างเดียวซึ่งเป็นทฤษฎีตัวอย่างเช่นทฤษฎีของดาร์วินกล่าวว่ามันอาจจะเหมือนอย่างนี้มันอาจจะเหมือนอย่างนั้นแต่นั่นไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันเป็นข้อชวนคิดแล้วก็ไม่สมบูรณ์เช่นกัน So do you know this name Darwin? He's very famous. He's an Englishman, and he came up with the theory of evolution. รู้จักนักทฤษฎีดาร์วินไหมคะเขาเนี่ยเป็นชาวอังกฤษซึ่งเขาเนี่ยมีทฤษฎีของเขาขึ้นมาแล้วก็ทฤษฎีชวนคิดอันนี้ดังมาก And he said that the people, with all the humans, we have come from the monkeys. And the monkeys, they came from a lower species. And like that, he said there's an evolution of life from the lower species to the higher species. เขาก็มีทฤษฎีหลักการกลายพันธุ์โดยที่เขาเนี่ยกล่าวว่ามนุษย์เนี่ยเดิมแท้เนี่ยเป็นลิงมาก่อนแล้วก็จากลิงเนี่ยมนุษย์ค่อยมีการพัฒนาการแล้วก็กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์ในรูปแบบปัจจุบัน So we don't accept that. เราไม่ยอมรับตรงนี้ And he cannot prove it. แล้วคนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถพิสูจน์อันนี้ได้ He gave a theory, but he did not give proof of the theory. เขาเนี่ยให้ทฤษฎีมาให้หลักการมาแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ทฤษฎีที่เขาให้มาเองได้ So we want to get real knowledge. เราเนี่ยต้องการที่จะอยากได้ความรู้ที่แท้จริง Real knowledge doesn't come just by your mind, by thinking. ความรู้ที่แท้จริงเนี่ยเราจะไม่ได้มาจากจิตใจของเราหรือว่าแค่จากการคิดของเราเอง So Prabhupada said, if you receive the knowledge from the authoritative source, that is perfect. If you receive a program guide from the radio station authorities, you accept it. You don't deny it. You don't have to make an experiment because it is received from the authoritative sources. แต่หากเรารับความรู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นนี้สมบูรณ์หากได้รับตารางรายการวิทยุ
จากผู้ที่เชื่อถือได้ของสถานีเรายอมรับโดยไม่ปฏิเสธไม่ต้องพิสูจน์เพราะได้รับมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ Just like in Thailand, you want to know what's going on in the country, you get the news from the newspapers. You read in the newspaper what's happening. เหมือนกับการที่เราเนี่ยอยู่ประเทศไทยเวลาเราอยากรู้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเราก็จะได้รับข่าวสารเหล่านี้จากการอ่านหนังสือพิมพ์ And they have also the Royal Gazette, which gives all the information, all the new laws. แล้วเราก็ยังมีราชกิจจานุเบกษาที่เราจะสามารถหาข้อมูลได้ So you want to know everything about what's happening in Thailand, you read these things, you get the authorized news. ถ้าเราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็สามารถอ่านจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้ได้เพื่อที่จะทราบถึงข่าวสาร It comes from the authority. It's correct. เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้ But if I just say something from my mind, well, I think it's like this, I think like that. If I just say it from myself, or if I just ask anybody in the street, it may not be right. แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเองแล้วเราก็เดินไปเราก็ถามคนที่เราเจออยู่ข้างถนนว่าเธอคิดว่าบ้านเมืองเป็นยังไงคนนี้พูดอย่างนี้มาถามอีกคนนึงพูดยังไงแล้วเราก็พูดเองของเราอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง So Vedic knowledge is called Shabda Pramana. Another name is Shruti. ความรู้พระเวทเนี่ยเราจะเรียกว่า Shabda Pramana หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Shruti. Shruti means that this knowledge has to be received simply by oral reception. Shruti หมายความว่าความรู้นี้ต้องได้รับจากการฟังเท่านั้น The Vedas instruct that in order to understand transcendental knowledge, we have to hear from the authority. พระเวทสอนว่าเพื่อเข้าใจความรู้ทิพย์เราต้องฟังจากผู้ที่เชื่อถือได้ Transcendental knowledge is knowledge from beyond this universe. ความรู้ทิพย์เป็นความรู้ที่มาจากเหนือจักรวาลนี้ Within this universe is material knowledge, and beyond this universe is transcendental knowledge. ภายในจักรวาลนี้เป็นความรู้วัตถุและเหนือจักรวาลนี้เป็นความรู้ทิพย์ We cannot even go to the end of the universe, so how can we go to the spiritual world? Thus we have to acquire full knowledge is impossible. เราไม่สามารถจะไปถึงแม้ที่สุดของจักรวาลและเราจะสามารถไปถึงโลกทิพย์ได้อย่างไรเช่นนี้การได้รับความรู้ที่สมบูรณ์จึงเป็นไปไม่ได้ So there is material knowledge and there is transcendental knowledge. แต่มันมีความรู้ที่เป็นวัตถุแล้วก็ความรู้ที่เป็นทิพย์ So material knowledge is temporary. It's not always true. ความรู้วัตถุเนี่ยไม่ถาวรแล้วก็ไม่ได้เป็นจริงตลอด But transcendental knowledge is eternal knowledge, always true. แต่ความรู้ทิพย์เนี่ยมันเป็นความรู้ที่เป็นทิพย์และมันก็เป็นความจริงตลอดกาล So material knowledge is from this world, and transcendental knowledge comes from the spiritual world. ความรู้วัตถุเนี่ยเป็นความรู้จากโลกนี้มีขึ้นจากโลกนี้แต่ว่าความรู้ทิพย์เนี่ยเป็นความรู้ที่มาจากโลกทิพย์ But we cannot go to the spiritual world yet. แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถไปที่โลกทิพย์ได้ So
We have to understand how to get spiritual knowledge. แต่นี้เราก็จะถามกันว่าแล้วเราจะได้รับความรู้ทิพย์ได้อย่างไร Okay, maybe we'll stop here tonight. Is there any question? โอเคเราจะหยุดคำบรรยายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเผื่อใครจะมีคำถามอะไรจะเปิดโอกาสให้ถาม Yes, Guru Maharaj. First question from Sarakundaman. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. อาจารย์จะถามว่า Vedic knowledge ใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะถามว่าแล้วก็สรุติเนี่ยเหมือนกับมารดาของเราที่สามารถบ่งบอกถึงพระบิดาก็คือพระเจ้าใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยพวกที่เชื่อในสรุติส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวดันตีใช่ไหมคะเราพวกเวดันตีเนี่ยเขาจะชอบคิดว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะเป็นมายาวดีแล้วอันเนี้ยตามความจริงพระเวทเนี่ยมาจากองค์พระวานใช่ไหมแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงว่าพวกเวดันติส่วนใหญ่จะเป็นมายาวดีแต่เขาไม่รู้พระเจ้าจริงๆใช่แล้วถ้าที่พวกเขายึดติดกับสรุติมากเขาจะไม่รับความรู้จากสมริเลยเขาจะแบบยืนหยัดอยู่กับแต่สรุติแล้วบอกว่าพระเจ้านี่จะไม่มีรูปลักษณ์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเอาทำไมOkay, Guru Maharaj, her question is regarding the Vedic knowledge. We call it Shruti, and as we know, the Vedanti, they are very much into Shruti knowledge. But even though they are so much with the Shruti knowledge, they are still most of them are Mayavadis. So why don't the Vedas? Is that Vedas also not really telling us who the real Supreme Lord is, or why are they confused? Yes, you see, just like in the Bhagavad Gita, Krishna says, Trigunya Vishaya Veda, nice Trigunya Bhavarjuna. Lord Krishna tells Arjuna that the Vedas deal with the subject matter of the three modes of material nature. Rise above the modes of nature and be transcendental to all of them. เหมือนกับที่กฤษณะได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ว่าความรู้พระเวทเนี่ยก็จะเป็นความรู้พระเวทที่ยังอยู่ภายใต้พลังงานสามพลังงานวัตถุอยู่เพราะฉะนั้นอรจุนะเจ้าจงออกมาเหนือพลังงานวัตถุทั้ง3อันนี้แล้วก็มาอยู่ในมาสถิตอยู่ในระดับทิพย์อันนี้คือเป็นสิ่งที่กฤษณะจะบอกกับองค์อรจุนะ Then in the Brahma Samhita, Lord Brahma, there's a prayer from Lord Brahma. He says, Advaitam Achyutam Anadi Manantarupam Adyam Purana Purusham Yavanovanam Cha Vedeshu Durlabam Adurlabam Atma Bhakto Govindamadi Purusham Tamaham Bhajamin. So Lord Brahma is praying that third line, Vedeshu Durlabam Adurlabam Atma Bhakto. It's very difficult to know Krishna or Govinda from the Vedas, but very easy to know him from the devotee. มีจากสโลกจากบรหมันสมิตานะคะเป็นบทมนต์ที่พระพรหมเนี่ยทรงตรัสไว้ประมาณสโลกที่3จะบอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับมนุษย์เนี่ยที่จะรู้ถึงพระองค์โดยการศึกษาจากพระเวทแต่มันจะเป็นการง่ายสำหรับเขาที่จะรู้ถึงพระองค์โดยจากการที่เขาเนี่ยเรียนรู้จากเสาของพระองค์ So the Vedas, they don't speak so much about bhakti, because bhakti, not everybody will take up bhakti. People are very interested in their material development. They want economic development. They want sense gratification. ดังนั้นพระเวทเนี่ยจะไม่ได้บรรยายหรือว่าบอกในส่วนของการปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้ไว้มากนักเพราะว่า
สิ่งที่มนุษย์ต้องการเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีความสนใจกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือว่าความต้องการในการสนองประสาทสัมผัสของเขาต่างๆในโลกวัตถุ So the Vedas will teach more about material things, about how to take care of the children and to do the samskars and how to get married and how to die, what you do when somebody dies and when somebody's born, these different rituals. เพราะฉะนั้นแล้วหลักของคำสอนของพระเวทเนี่ยก็จะบอกในส่วนของพิธีกรรมต่างๆที่เวลาคนเกิดจะต้องทำยังไงแล้วเวลาเข้าพิธีแต่งงานทำยังไงเวลาคนตายพิธีจะต้องทำยังไงบ้างก็จะอธิบายเกี่ยวกับพิธีกรรมเหล่านี้ So the Vedas doesn't speak much, very little about bhakti. So very difficult for people to understand that the goal of the Vedas is bhakti. อาจารย์พระเวทเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับบัพติเนี่ยไว้น้อยมากเพราะฉะนั้นจะเป็นการยากมากสำหรับบุคคลเพื่อที่จะรู้หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับบัพติเนี่ยในเวดา Because most people are materialistic. They're not much interested to know about getting liberation. They just want sense gratification. Let me earn money, economic development, make money, and let me enjoy material life. เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความสนใจหรือจะมีแต่ความสนใจในการที่จะหาเงินเพิ่มเติมการพัฒนาเศรษฐกิจการแบบว่าทำให้หาเงินเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาสนองความสุขทางวัตถุได้ส่วนใหญ่แล้วความคิดของผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไปในแนวทางแบบ From the Vedas there are 4 goals actually, 4 goals of life: Dharma, Artha, Kama, Moksha. จุดมุ่งหมายของพระเวทเนี่ยก็จะหมายไว้สำหรับ4อย่าง Dharma, Artha, Karma และก็ Moksha. So people in the beginning they'll be religious, they'll be pious, they'll worship God, they'll do puja, they'll go to temple, these things. ในประการแรกเนี่ยผู้คนจะเป็นแบบว่าโอเคชอบในทางด้านธรรมะก็จะไปวัดสวดมนต์ตั้งใจปฏิบัติ And their purpose, they're wanting, they want economic development. They want to get economic development. แต่ว่าเขาทำสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะอยากได้อาร์ตหรือว่าอยากได้อยากจะหาเงินได้หรืออยากจะพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆ And then they want, when they get money, they want sense gratification. They want to enjoy. และเมื่อเขาทำงานได้แล้วหาเงินได้แล้วสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คืออยากจะสนองความสุข And then what they should want, they should be frustrated because they cannot enjoy, because they'll feel disappointed. When they try to enjoy, they'll feel disappointed. Then they should think about liberation. แล้วก็หลังจากที่เขาได้เงินมาเขาก็จะพยายามสนองความสุขทั้งหลายหลังจากที่เขาสนองไปก็รู้สึกไม่สุขสักทีสุขไม่มีหาไม่เจอจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มหาวิธีการหลุดพ้นเราจะเริ่มแสวงหาสัจธรรม But it never happens. People get so attached to economic development and sense gratification. They never get tired of it, and they never. Very rare that people think about liberation. แต่ว่าผู้คนเนี่ยจะมาถึงจุดนี้เนี่ยก็น้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะติดอยู่กับในส่วนที่เป็นแบบว่าการพัฒนาเศรษฐกิจการหาเงินพอหาเงินมาได้ก็ใช้เงินนั้นไปเพื่อการสนองประสาทสัมผัส So we're trying to educate people about the real goal of the Vedas. งั้นเราก็พยายามสอนผู้คนเกี่ยวกับจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงที่พระเวทเนี่ยอยากจะสอน But we see in Bhagavad Gita, Lord Krishna also says, out of thousands among men, only one is endeavoring for perfection. And of those who achieve perfection, hardly one knows me in truth. ในพระพุทธกีตาคริชนาก็ตรัสไว้เหมือนกันว่าในหลายๆล้านคนเนี่ยจะมีเพียงแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้นที่จะพยายามค้นหาชัดแล้วในบรรดาที่เป็นใน 1,000 คนเนี่ยก็จะมีแค่เพียง
หนึ่งคนที่จะเข้าถึงชั้นอย่างจริงจัง So that was why Srila Vyasadeva, he had written many books, but he did not feel satisfied. So then Narada Muni told him, he said, because you have not properly glorified the process of devotional service, therefore you're not happy. นั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุตอนที่วิยาสเดฟเนี่ยท่านเขียนพระเวทแล้วท่านก็ยังไม่รู้สึกถึงความพึงพอใจจนท่านนารมุนีเนี่ยเลยต้องบอกท่านว่าให้ท่านเนี่ยเขียนหนังสือเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Who is this? Anshana? My mother Guru Maharaj. Oh. Okay, is that clear now, Sarat Purnima? Yes, Guru Maharaj. Thank you, Guru. Yes, Guru. Okay, Hare Krishna Maharaji. Okay, good. Next question from Shaya Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glory to Sri Prabhupada. คำถามของพี่นะคะในเมื่อพระเวทเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เป็นหลักการความเป็นจริงมากที่สุดแต่ว่าในยุคสมัยกาลียุคเนี่ยค่ะคนที่เป็นสาวกแล้วก็ถ่ายทอดกุรุปรัมปรามาถ่ายทอดพระเวทเรียนเรื่องสคริปเจอร์ตรงนี้นะอาจจะไม่ใช่นักวิชาการแล้วก็บางประเทศอาจจะไม่มีนักวิชาการที่เป็นสาวกเลยฉะนั้นการที่เราต้องผลิตความรู้พระเวทออกมาในรูปแบบหนังสือเพื่อจะเผยแพร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วคนที่เป็นเรียกว่าคนในกาลียุคเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือนักวิชาการมากกว่าสาวกอย่างเราอยากจะให้กรุงมหาราชแนะนำเขาเรียกว่าการผสมผสานตรงนี้นิดนึงว่าถ้าบางประเทศที่ผลิตหนังสือแล้วไม่มีนักวิชาการที่เป็นสาวกตรงนี้ค่ะเราจะสามารถผลิตหนังสือออกมายังไงให้คนทั่วโลกยอมรับในรูปแบบที่ผสมผสานกันนะคะเข้าใจพี่ใช่ไหมอาจารย์นะโอเคเข้าใจOkay, Guru Maharaj, her question is, as we know that the Vedic knowledge is the absolute truth, in some country that the preaching movement or the book that we have, most people in this Kali Yuga, they mostly will accept the thing that the professor believe or is authorized by the professor, something like that. So if the book that the devotee wrote or we wrote, it might not match that, so they might not accept it. So how should we do? Should we go according to the scholar way, or should we compromise it, or how should we do? Of course, we also follow authority. Our books are all written according to the authorized scholarly system. The Sanskrit is written in the authorized way. ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเราก็จะทำหนังสือของเราเนี่ยในรูปแบบที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วแล้วก็แบบในรูปแบบที่ถูกต้อง authorized. Now in Thailand they have 3 different ways of writing Sanskrit. ในประเทศไทยก็จะมีประมาณ3รูปแบบด้วยกันในการเขียนภาษาสันสกฤต They have one way which is just for the very big scholars, which nobody, ordinary people cannot understand. รูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบที่ค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปต้องเป็นนักวิชาการเท่านั้นที่เขาจะรู้กันหรือว่าอ่านได้ But there's a way which is very easily understood by people, and that's also authorized by the scholars. แล้วมันก็จะมีในรูปแบบที่เป็นแบบว่าคนธรรมดาทั่วไปก็จะอ่านกันง่ายแบบถอดเสียงหรือถอดรูป
So when Prabhupada wrote his books and published his books, then we took them to different scholars and we got them to write appreciations for Prabhupada's books. And different scholars in India, we went to the Sanskrit professors and everything. We showed them Prabhupada's books and they would read them and they would write commentary and they would appreciate them. ตอนสมัยศิลปะพันธ์เนี่ยหลังจากที่ศิลปะพันธ์จะเขียนหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาหนังสือพวกท่านเนี่ยจะเอาหนังสือของศิลปะพันธ์ไปให้กับพวกนักวิชาการมากมายแล้วก็ให้พวกเขาอ่านแล้วก็ให้พวกเขาเขียนคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมาให้เขียนคำคอมเมนต์ตอบรับอย่างนี้มาให้ So our Krishna consciousness literature is all authorized and it's recognized by scholars around the world. เพราะฉะนั้นหนังสือคำสอนของขบวนการคริชนาจิตสำนึกเนี่ยเป็นไปในรูปแบบที่ถูกต้องแล้วก็เป็นหนังสือที่ได้รับการรับรองโดยนักวิชาการด้วยเช่นกัน Whatever Prabhupada writes, it's coming through the disciplic succession and it's coming from hundreds and thousands of years. เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ศิลปะพันธ์ทรงเขียนมาเนี่ยเป็นคำสอนที่มาจากสืบลงมาเป็นสายปรำปราซึ่งมีมายาวนานเป็นร้อยเป็นพันปี In the beginning of the creation, the knowledge was given by Lord Vishnu to Brahma, and then Brahma gave it to Narada, and then Narada he gave it to Vyasa. Vyasa is a disciple of Narada. แล้วก็เพราะว่าความรู้นี้เนี่ยเริ่มต้นก็มาจากเทกฤษณะเนี่ยทรงให้กับพระพรหมก่อนแล้วพระพรหมก็ให้กับพระนารัตมุนีแล้วก็นารัตมุนีเนี่ยทรงให้กับท่านวิยาศาสตร์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน So you cannot say that our books are not authorized. เพราะฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้ว่าหนังสือของเราเนี่ยไม่ได้เป็นที่ยอมรับ Just like in Thailand, everybody knows Bhagavad Gita. So Bhagavad Gita is authorized. It's an authorized scripture. อย่างที่หนังสือที่ได้เป็นที่รู้จักกันแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทางทุกฝ่าย So we are introducing the other Vedic books to people. Other people are not familiar with books like Srimad Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita, but gradually they're being introduced to them. These books are well known by scholars. เราก็มีหนังสือเล่มอื่นๆอีกอย่างเช่นหนังสือสิมาบอกว่าตามแล้วก็ใจตัญญาจาริตามริตาซึ่งหนังสือเหล่านี้เนี่ยอาจจะคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รู้จักกันมากแต่ว่าถ้าเป็นพวกนักวิชาการเนี่ยพวกเขาจะรู้เกี่ยวกับหนังสือประเภทนี้อยู่บ้างแล้ว So the Krishna consciousness is not a new religion. It's been around for a long time, for a very long time. แล้วเราก็จะค่อยๆแนะนำหนังสือเหล่านี้เนี่ยให้กับคนอื่นได้รับรู้กันแล้วกฤษณะจิตสำนึกเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมีขึ้นมามันมีอยู่มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วมันมีมาอยู่นานแล้ว We follow Lord Chaitanya. Lord Chaitanya came 500 years ago. And then we follow also Lord Krishna. Lord Krishna came 5,000 years ago. เพราะว่าสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์เจ้าใจตัญญาซึ่งพระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยทรงเสด็จลงมาเมื่อ500 ปีที่แล้วและย้อนกลับไปเราปฏิบัติตามคำสอนของกฤษณะทรงลงมาเมื่อ 5,000 ปีที่แล้ว And Lord Brahma, he's also a devotee. He also practices Krishna consciousness. And he said from the beginning of the creation of the material world, many millions of years ago. ในบุคคลหนึ่งก็คือพระพรหมก็ทรงปฏิบัติกฤษณะจิตสำนึกเช่นกันและพระพรหมเนี่ยทรงเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่เกิดมาในจักรวาลวัตถุนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือมันก็เป็นเวลาที่ยาวนานมากแล้วที่มีมา So you should not have any doubt about the authority of Krishna consciousness. เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับหนังสือหรือว่าความรู้ตรงนี้ว่ามันถูกต้องตามหลักการหรือเปล่า This is the oldest philosophy, the oldest teachings.
เพราะว่ามันเป็นความรู้เดิมแท้ที่มีการสอนกันมาที่เก่าแก่มากที่สุด And the scholars, they all recognize that this is a very ancient tradition. แล้วก็พวกนักวิชาการเนี่ยคือเขาจะต้องรู้เกี่ยวกับความรู้ตรงนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับพระเวทเหล่านี้อยู่แล้วเพราะมันมีมาตั้งนานแล้ว And at one point in America, they tried to stop Hare Krishna movement, and they said this is not authorized. This is just a cult, and this is brainwashing people, and it's not good for people. And so then they went to court, and then the judge said the very first day, in the very first day of the trial, the judge said, Krishna consciousness is an authorized religion. We cannot. That has to be allowed. He said because the law, just like in Thailand, the same laws in Thailand as in America, that they have freedom of religion, and this is authorized religion. ในประเทศอเมริกาเนี่ยตอนแรกก็มีปัญหากันอย่างมากตอนที่เริ่มมีการเผยแพร่ขบวนการคริสต์ที่สำนึกอย่างใหญ่ก็มีคนแบบฟ้องร้องบอกว่านี้เนี่ยเป็นศาสนาแบบว่ามีเป็นการล้างสมองคนอะไรอย่างนี้ก็นำเรื่องนี้ไปขึ้นที่ศาลพอนำเรื่องนี้ไปขึ้นที่ศาลเนี่ยพอศาลก็ตัดสินตั้งแต่วันแรกเลยว่ามันเราไม่สามารถบอกแบบนี้ได้เพราะอันนี้เนี่ยเป็นหลักธรรมที่มีการปฏิบัติกันมายาวนานมากแล้วและเป็นหลักธรรมที่ยอมรับแล้วก็สามารถอนุญาตให้ปฏิบัติได้แล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่ให้อิสระกับประชาชนในการเลือกที่จะปฏิบัติศาสนาไหนก็ได้เหมือนกับประเทศไทยไม่ได้มีการบังคับอะไร Alright, Saya? Yes กุรุมหาราชอาจารย์นะคะเดี๋ยวช่วยแปลให้กุรุมหาราชฟังนิดนึงค่ะเหมือนพี่ก็หวังว่าหนังสือของพระบูพานะคะทุกเล่มในอนาคตนี้ก็อยากจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็อยากให้ผู้คนได้อ่านง่ายในอนาคตต่อไปเรื่อยๆอะค่ะโอเคขอบคุณค่ะอาจารย์นะ Thank you กุรุมหาราชคริสต์ฝากแปลให้ด้วยค่ะ Okay, so she just wish that all of Srila Prabhupada books that going to be in Thai language, it should be the right way, authorized way, and easy for everyone to read. Yes, right. I agree. Okay. Vaishnava Vani has a question. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisance. Guru Maharaj, I was just thinking all our children, they read the Darwin theory in the school, but unfortunately they don't know this knowledge, like this very simple Isopanisad now you're explaining. I was thinking why they are not accepting this kind of books in the schools. Is it because there are lot of books on this and there is lot of speculation and lot of books on religion, that's why they are not accepting? How to prove that our book is not one of the books that is speculated, it's as it is? How to prove that, Guru Maharaj? โอเคคำถามของมาจริงนะคะถามว่าตอนนี้เนี่ยลูกก็เรียนอยู่แล้วก็ในที่โรงเรียนเขาก็จะสอนเกี่ยวกับหนังสือเล่มอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะไม่ได้สอนเกี่ยวกับหนังสือที่เป็นปรัชญาของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วทำไมมันเขาถึงไม่เอาหนังสือของเราเนี่ยไปสอนหรือว่ามันทำไมเขาถึงไม่เอาความรู้ตรงนี้ไปสอนหรือไม่ได้เป็นที่ยอมรับทำให้เขายอมรับได้ยังไงว่าหนังสือเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเราคิดขึ้นมาเองหรืออะไรอันนี้คือมันเป็นหนังสือที่ควรค่าแก่การยอมรับนะเราจะให้เขาเข้าใจตรงนี้ได้ยังไง So yes, we see that this Darwin's theory has been spread everywhere, and it's gradually being exposed that it's not correct. ดาวีมันเป็นหลักทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์คนนี้นะดาวินไรคุณมาร์ช Darwin. โอเค
นักวิทยาศาสตร์การกลายพันธุ์มนุษย์เนี่ยที่ได้กล่าวอ่านไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นที่ยอมรับกันมากที่ใครที่ไปโรงเรียนหรือไปเรียนไปศึกษาเนี่ยคือเราจะต้องศึกษาทฤษฎีนี้แล้วก็ปฏิบัติตามก็คือบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็เป็นที่ยอมรับของพวกเขาแล้วก็ดังมากถึงหลักทฤษฎีนี้ So actually Darwin, Srila Prabhupada said that this Darwin was hired by the British government to come up with an atheistic theory about the origin of life. แล้วเสียพบานบอกว่าความจริงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยเขาถูกจ้างไปเขาถูกรัฐบาลของอังกฤษเนี่ยจ้างไปแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยคิดคนทฤษฎีนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเอาอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทุกคนต้องฟัง Because the British wanted to use Darwin's theory to get rid of Hinduism, to get rid of all the Vedic culture which was there in India. He wanted the Indian people to give up the worship of the deities, and he wanted them to accept Darwin's theory. The British wanted them to accept Darwin's theory. เพราะเขาเนี่ยอยากจะโจมตีประเทศอินเดียที่เพราะว่าประเทศอินเดียเนี่ยจะมีการบูชาเหล่าเทวดายอมรับเหล่าเทวดาอะไรอย่างนี้เป็นอย่างมากเขาก็เลยจะเอาหลักทฤษฎีนี้เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะเอาชนะชาวอินเดียว่าให้หยุดความเชื่อเหล่านั้น But as I said, Darwin it's a theory, and there's no evidence to support the theory. It's never been proven. เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณดาวินเขาได้บอกมาเนี่ยมันเป็นภาคทฤษฎีเฉยๆซึ่งไม่มีการพิสูจน์ But the propaganda has been so heavy that all over the world, even in Christian schools, even in schools where they're supposed to be Christians, they teach Darwin theory that life has evolved from the lower species. แล้วก็แต่ว่าหลายที่ก็จะมีการนำเอาพอเขาแบบว่าหาคำตอบอะไรไม่เจอแล้วเขาก็จะเอาหลักทฤษฎีของคุณดาวินเนี่ยไปใช้แม้แต่ในส่วนของศาสนาคริสต์อะไรอย่างนี้ So we don't agree that life evolved from the lower species. We say life came from the higher species. It came from Lord Brahma. He's the first living entity. And then the life evolved down, from Brahma down into other species. แล้วบอกว่าแต่เราเนี่ยจะไม่ยอมรับทฤษฎีนี้เด็ดขาดเพราะเราไม่เชื่อแบบนั้นเราเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยคือเรามาจากสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าไม่ใช่จากสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่าและกลายพันธุ์มาแบบนี้เรามาจากพระพรหมแล้วก็มาเรื่อยๆ The Darwin theory says life is evolving from the lower species to higher, but we don't see any lower species changing into higher species. We don't see any monkeys becoming humans. เราเนี่ยไม่ยอมรับหลักทฤษฎีที่ว่าจากสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่าเนี่ยค่อยๆพัฒนามาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าเราไม่เห็นการกลายพันธุ์ของลิงในสมัยปัจจุบันที่กลับกลายมาเป็นมนุษย์ได้ So Darwin's ancestors, they may have been monkeys, but we don't accept that our ancestors were monkeys. เราก็จะบอกกันว่าอาจจะเสด็จปู่หรือว่าคุณปู่คุณตาคุณยายของคุณดาวินเนี่ยเป็นลิงมาก่อนหรือเปล่าในอดีตในสมัยก่อนอาจจะกลายพันธุ์มาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นได้ So we often find these things happening in science, in what they call science. We see that there's so many things which are not explained and they're not supported with evidence, but people are taught to believe them. เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันยังเป็นที่พิสูจน์ไม่ได้จนถึงปัจจุบันแต่ผู้คนก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับหลักทฤษฎีนี้เป็นอย่างมาก Just like people are taught that Americans went to the moon, that the first men on the moon were from America, but it's not, we don't believe it because they never went again. They couldn't go again. เหมือนกับที่เขาบอกกันว่ามันมีคนแรกที่ไปถึงดวงจันทร์โลกดวงจันทร์ได้เนี่ยคือเป็นชาวอเมริกาชายหนุ่มคนแรกที่ได้ไปถึงที่นั่น
แต่แล้วก็ไปอีกก็ไม่ได้มันไม่มีการไปอีกแล้วมันก็เราไม่เชื่อกับการไปในข้างหน้าของเขา And when Prabhupada saw what was supposed to be the moon, Prabhupada said, that cannot be the moon. The moon is not like that. He said, the moon's a heavenly planet. There's a lot of life, a lot of vegetation on the moon. But they showed the moon to be like a desert. ตอนที่ศิลปะว่าดวงจันทร์เนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับแห้งมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแบบว่าลอยเพราะว่าโลกดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นโลกที่เหนือไปกว่าโลกมนุษย์มันต้องเป็นโลกที่สมบูรณ์มีทุกอย่างมีแสงสว่างในตัวเองมันต้องมีการความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เป็นทะเลสาบแบบ So how to get people to accept it? Well, we have to teach more the Vedic knowledge. We have to preach. We have to explain the Vedic philosophy to them. จะทำให้เราเนี่ยยอมรับเราจะให้ผู้คนเนี่ยรู้ตรงนี้ได้ไงก็คือโดยการที่สอนเขาเกี่ยวกับความรู้พระเวทเผยแพร่เกี่ยวกับความรู้พระเวทเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น But it's so difficult because there's so much cover up. There's so much cheating goes on in the name of science that people don't want to hear the truth. They don't want to know what is the truth. แต่มันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้คนคือได้รับข้อมูลแบบว่านักวิทยาศาสตร์กล่าวมาว่าอย่างไรเนี่ยมาตั้งแต่แรกแล้วก็มันก็สะสมอยู่ในสมองเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเวลาเรามาพูดอะไรที่มันขัดกับหลักของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นที่ยอมรับกันยากนิดนึง Okay, so I have to stop here. Kavi Chandra Swami is trying to contact me. Yes. So, Okay. so we'll finish here today and we'll be back on Monday. So thank you very much for translation, Archana. Thank you. Thank all the devotees for listening and have a good weekend and see you next week. Srila Prabhupada ki. Jai.